กับเช้าวันอาทิตย์ที่ตื่นขึ้นมาพร้อมอุณหภูมิประมาณ3องศาพวกเราทุกคนในคลาสเรียนมีนัดเจอกันหน้าโรงแรมที่พักเพื่อเตรียมตัวไปเที่ยวด้วยกันในวันนี้แม้ต่างจะอยู่ในวัยทำงานกันแล้วแต่ก็รู้สึกสนุกเหมือนตอนเป็นเด็กเวลาได้ไปเที่ยวทัศนศึกษากับเพื่อนที่โรงเรียนOne is going to join us in Amsterdam, and the other one is not coming. Okay, so I will come to you for last time, and well, please don't hide. Then you have the flower market. I can also show you how to get there, and you have the red light district, which I will show you how to get there, but don't get lost there, please.And I will give you some information so you are prepared when you are there of the commercial traffic of the boats, which will come from. วันนี้พวกเราจะไปเที่ยวกัน2แห่งที่แรกคือหมู่บ้านกังหันลมซานสกานส์แล้วก็จะไปเที่ยวกันต่อในตัวเมืองอัมสเตอร์ดัม You have here several types of.จากเมืองวาเกเนเกนกับระยะทางประมาณ100กิโลเมตรใช้เวลาเดินทางเพียง1ชั่วโมงเศษก็มาถึงที่ซานสกานส์ Where are you? The sunset comes. The sunset chan. How we can pronounce? Sanskan. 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 ระหว่างช่วงศตวรรษที่18และ19กังหันลมกว่า600หลังได้ถูกสร้างขึ้นบนฝั่งแม่น้ำซานของฮอลแลนด์เหนือเครื่องจักรขนาดมหึมาเหล่านี้ได้ช่วยขับเคลื่อนอุตสาหกรรมให้เฟื่องฟูโดยสามารถผลิตสินค้าที่มีมูลค่าได้มากมายและนับตั้งแต่ช่วงปี1961ถึง1974มีบ้านกังหันลมหลงเหลืออยู่ในภูมิภาคนี้เพียง8หลังทั้งหมดถูกขนยกขึ้นรถบรรทุกและเรือเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ซึ่งเรียกว่าซานสกานส์เพื่อสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งและอุทิศให้กับประวัติศาสตร์อุตสาหกรรมของเนเธอร์แลนด์กังหันลมจากยุคอุตสาหกรรมทั้ง8หลังนั้นถูกย้ายไปอยู่เคียงข้างอาคารแห่งประวัติศาสตร์อื่นๆเช่นโกดังโรงปฏิบัติงานและร้านค้าซึ่งมีอายุหลายร้อยปีย้อนไปถึงยุครุ่งเรืองของอุตสาหกรรมในเขตซานรวมตัวเป็นเครือข่ายแหล่งมรดกในพื้นที่ชนบทที่กว้างใหญ่หลังจากที่ถูกนำมาตั้งที่ซานสกานแล้วบ้านกังหันลมก็ได้รับการบูรณะให้กลับมาใช้งานได้และเริ่มผลิตสินค้าเช่นสีทาไม้ไม้แปรรูปและน้ำมันอีกครั้งอาคารแรกที่พวกเราได้เข้าไปเยี่ยมชมก็คือโรงงานทำรองเท้าไม้ Today I'm going to show you how we made wooden shoes back in our days and how we make wooden shoes nowadays. First of all, the wood we're going to use is poplar wood. It's also possible to do it with willow wood, but this is poplar. For the outside shape, they used a large knife, like this.The inside shape, they used several sizes of spoon screws. รองเท้าที่ทำจากไม้นั้นได้ถูกทำขึ้นเพื่อใช้งานในรูปแบบต่างๆกันทั่วโลกแต่ถ้าเป็นรองเท้าไม้ทั้งท่อนที่มีการเพ้นสีตกแต่งแบบแฮนด์เมดนั้นมันคือรองเท้าไม้ของชาวดัชรองเท้าไม้ในภาษาดัชเรียกว่าโครมเพนประวัติที่มาของรองเท้าไม้โครมเพนนั้นต้องย้อนไปช่วงต้นศตวรรษที่13เดิมทีรองเท้าท่อนไม้นั้นไม่ได้ทำจากไม้ทั้งหมดมีแต่เพียงส่วนพื้นรองเท้าเท่านั้นที่ทำจากไม้แล้วใช้หนังคาดด้านบนแต่รองเท้าแบบนี้ไม่สามารถป้องกันได้มากนักต่อมามีการใช้ไม้จากต้นวิลโลหรือต้นพอปล่าที่มีความแข็งแรงและสามารถกันน้ำได้เนื่องจากพื้นที่ส่วนใหญ่ของเนเธอร์แลนด์เป็นที่ราบลุ่มริมฝั่งที่น้ำท่วมถึงดังนั้นชาวดัชจึงนิยมใส่รองเท้าที่ทำจากไม้เพื่อไม่ให้เท้าเปียกและอุ่นอยู่เสมอนอกจากนี้รองเท้าไม้ยังถูกทำขึ้นเพื่อสวมใส่ใช้งานในชีวิตประจำวันรวมทั้งมีการตกแต่งลวดลายเพื่อสวมใส่ไปโบสถ์และงานสำคัญต่างๆด้วยในสมัยก่อนรองเท้าเป็นสิ่งที่หายากมีราคาแพงและเป็นของสำหรับคนที่มีฐานะชาวนาผู้ห่างไกลความเจริญจึงต้องสร้างรองเท้าขึ้นมาเองและซานสกานก็เป็นหนึ่งในไม่กี่แห่งของเนเธอร์แลนด์ที่ได้เห็นการสาธิตวิธีการทำรองเท้าไม้ของชาวดัชในแต่ละยุคสมัยจากท่อนไม้จนได้รองเท้าที่สวยงามเหมาะกับขนาดเท้าที่แตกต่างกันไปและแน่นอนว่าถ้าใครอยากได้รองเท้าไม้สีสันสดใสติดไม้ติดมือเป็นของฝากก็สามารถซื้อที่โรงงานแห่งนี้ได้เลยครับ
ต่อจากโรงงานทำรองเท้าไม้ไกด์ของพวกเราก็พาไปที่โรงงานทำชีสซึ่งพอเข้าไปในโรงงานก็จะเป็นการสาธิตวิธีทำชีสหรือเนยแข็งของดัชฟังจากผู้บรรยายจึงทราบว่าเนยแข็งที่เห็นอยู่นี้มีชื่อว่าเกาดาชีสเป็นเนยแข็งที่ตั้งชื่อตามชื่อเมืองเกาดาในประเทศเนเธอร์แลนด์ตามบันทึกระบุว่าเนยแข็งชนิดนี้เป็นที่รู้จักกันตั้งแต่ปีคศ1184ซึ่งนับเป็นเนยแข็งที่เก่าแก่ที่สุดชนิดหนึ่งในโลกเนยแข็งเกาดามีเนื้อแข็งลักษณะเฉพาะที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือเป็นก้อนแบนทรงกลมมีสีเหลืองเข้มคล้ายสีส้มผลิตได้จากน้ำนมวัวจนตกตะกอนและนำไปอัดพิมพ์ให้แน่นและทำให้แห้งเมื่อได้เนยแข็งที่เป็นก้อนแล้วจะนำไปแช่ในน้ำเกลือให้ได้รสเค็มและบ่มเพื่อให้ได้รสชาติดีขึ้นหลังจากชมสาธิตการทำเนยแข็งแล้วพวกเราก็เดินชมและชิมเนยแข็งฟรีในแต่ละจุดที่ตั้งไว้ซึ่งมีหลายชนิดหลากรสชาติให้เลือกซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านกันได้เลยครับ Seeds from India. It tastes like walnuts. That's this one. Blijf doorfilmen. Geef de camera aan. หมู่บ้านกังหันลมซานสการได้ชื่อมาจากแม่น้ำซานและคำว่าสกันในภาษาดัตช์ที่หมายถึงป้อมปราการมีหน้าที่ป้องกันการรุกรานจากกองทหารสเปนในช่วงสงคราม 80 ปีหรือสงครามอิสรภาพเนเธอร์แลนด์ที่เกิดขึ้นระหว่างปีคศ 1566 จนถึงปี 1648 ปัจจุบันหมู่บ้านแห่งนี้ได้ถูกจัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์ร้านขายของที่ระลึกและศูนย์ฝึกอบรมซึ่งเปิดให้เข้าชมวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวดัชพร้อมด้วยฉากหลังของกังหันลมริมแม่น้ำบนพื้นที่ขนาดกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตานอกจากนี้ยังมีกิจกรรมพักผ่อนทั้งพายเรือหรือปั่นจักรยานชมบรรยากาศชมบ้านเรือนที่สวยงามดั้งเดิมในสไตล์วินเทจของชาวดัชในบริเวณหมู่บ้านกังหันลมแบบเพลินๆกันได้เลยหากใครมาถึงอัมสเตอร์ดัมแล้วก็แนะนำให้จัดเวลาเที่ยวชมหมู่บ้านกังหันลมไว้ด้วยนะครับแต่สำหรับกรุ๊ปทัวร์ของพวกเราตอนนี้หมดเวลาที่ซานสการแล้วครับเดี๋ยวเดินทางไปเที่ยวที่อัมสเตอร์ดัมกันต่อเลยครับจากซานสการไปอัมสเตอร์ดัมนั้นมีระยะทางประมาณ20 กิโลเมตรใช้เวลาประมาณ20 นาทีก็ถึงครับกรุงอัมสเตอร์ดัมเป็นเมืองหลวงและเป็นเมืองที่มีประชากรมากที่สุดของเนเธอร์แลนด์มีพื้นที่ในเขตตัวเมืองประมาณ219ตารางกิโลเมตรโดยมีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ1 ล้านคนนักประวัติศาสตร์ได้ระบุพื้นที่รอบๆอัมสเตอร์ดัมนั้นเกิดขึ้นราวปลายคริสตศตวรรษที่ 10จากการพัฒนาบริเวณลุ่มแม่น้ำอัมสเตลเพื่อปรับเป็นพื้นที่สำหรับเกษตรกรรมและนับเป็นจุดเปลี่ยนให้บริเวณปากแม่น้ำอัมสเตลกลายเป็นทำเลที่ดึงดูดให้บรรดาเกษตรกรย้ายมาตั้งถิ่นฐานอยู่กันมากขึ้นจนเติบโตและยกระดับขึ้นเป็นเมืองเมื่อราวคศ 1300 และตั้งแต่ศตวรรษที่ 14 เป็นต้นมาเมืองอัมสเตอร์ดัมก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นจนกลายเป็นศูนย์กลางการค้าการเงินและการเดินเรือที่สำคัญรวมถึงกลายเป็นเมืองหลวงของประเทศเนเธอร์แลนด์ในเวลาต่อมา Where are you now? Amsterdam. จากจุดจอดรถบัสหน้าสถานีรถไฟอัมสเตอร์ดัมเซ็นทรัลสเตชันไกด์พาพวกเราเดินไปยังจุดที่จะแยกย้ายกันไปเที่ยวและก็เป็นจุดนัดพบให้กลับมาเจอกันอีกใน2 ชั่วโมงข้างหน้าที่นั่นก็คือดัมสแควร์หรือจัตุรัสดัมสแควร์บริเวณจัตุรัสดัมสแควร์แต่เดิมนั้นเป็นสถานที่ก่อสร้างเขื่อนแห่งแรกของเนเธอร์แลนด์ในช่วงปีคริสต์ศักราช 1270 และชื่อของจัตุรัสแห่งนี้ก็มาจากคำว่าดัมที่แปลว่าเขื่อนนั่นเองต่อมามีการปรับเปลี่ยนเป็นลานโล่งกว้างและมีอาคารสถานที่สำคัญมากมายรายล้อมอยู่บริเวณแห่งนี้ดัมสแควร์นั้นเป็นจุดที่รวมนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกซึ่งเดินทางมาเที่ยวอัมสเตอร์ดัมเพราะเป็นเหมือนฮับหรือจุดศูนย์กลางในการเดินทางไปยังสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆได้อีกหลายแห่งจึงมีร้านอาหารคาเฟ่
และร้านขนมซึ่งหลายๆร้านนั้นคิวยาวมากๆWe just walk. They maintain these buildings so well. That's the thing about. และร้านที่เพื่อนชาวไต้หวันอยากกินให้ได้ แม้จะต้องรอคิวยาวขนาดไหนก็ตาม คือร้านเฟรมิก Tim how you feel you got that French fry เป็นร้านมันฝรั่งทอดแบบเบลเยียมโฮมเมดดั้งเดิมที่เปิดบริการมามากกว่า100 ปีแล้วYour name please Rocco. Rocco และแน่นอนว่าต้องมีร้านขายสินค้าต่างๆอยู่ด้วยทั้งร้านเสื้อผ้ารองเท้าเครื่องประดับหลากหลายแบรนด์ต่างคอยให้บริการอยู่มากมายบนถนนที่แสนคลาสสิกที่มีลำคลองพาดผ่านสลับกันบล็อกต่อบล็อกมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นอย่างยิ่งในเมืองอัมสเตอร์ดัมแห่งนี้แซบเรคคอร์ดหลังจากเดินเล่นเข้าออกร้านนั้นร้านนี้อยู่สักพักก็หมดเวลาฟรีไทม์ของพวกเราถึงเวลานัดหมายในการทำกิจกรรมล่องเรืออัมสเตอร์ดัมแคนลครูซซึ่งจะเป็นช่วงเวลาที่พวกเราจะได้ชมบรรยากาศเมืองอัมสเตอร์ดัมจากบนเรือกันบ้างล่ะครับมีคำแนะนำว่าถ้าใครมาเที่ยวกรุงอัมสเตอร์ดัมเป็นครั้งแรกก็น่าจะจัดการนั่งเรือเที่ยวคลองในอัมสเตอร์ดัมไว้ในลิสต์สิ่งที่ต้องทำเพราะเป็นหนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดที่จะได้เห็นภาพรวมบรรยากาศเมืองสถาปัตยกรรมเก่าแก่วิถีชีวิตผู้คนพร้อมเรียนรู้ประวัติศาสตร์ไปด้วยแบบง่ายๆได้ในคราวเดียวจุดขึ้นเรือล่องลำคลองนั้นจะมีอยู่หลายจุดและหลายบริษัทให้เลือกอย่างเช่นจุดขึ้นเรือของพวกเราก็เริ่มต้นจากบริเวณหน้าสถานีรถไฟ Central Station โดยจะใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงเศษกับการนั่งเรือไปตามเส้นทางลำคลอง1 รอบตามที่เล่าไปก่อนหน้านี้ครับว่าต้นกำเนิดของเมืองอัมสเตอร์ดัมนั้นย้อนไปยุคศตวรรษที่ 12ซึ่งเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นเมืองเขื่อนแห่งแม่น้ำอัมสเตลมีการบันทึกว่าชื่อเมืองได้เปลี่ยนจากอัมสเตลแลนด์มาเป็นอัมสเตอร์ดัมในช่วงต้นปี 1300 และเมืองอัมสเตอร์ดัมก็เข้าสู่ยุคทองในช่วงศตวรรษที่ 17เป็นยุครุ่งเรืองสูงสุดทั้งด้านการเดินเรือและการค้าเมื่อธุรกิจเฟื่องฟูจึงมีการพัฒนาขยายตัวเมืองเพื่อให้สามารถรองรับการหลั่งไหลของผู้คนได้ The Canal Ring หรือวงแหวนลำคลองซึ่งเชื่อมต่อเป็นรูปครึ่งวงกลมได้ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ 17ประกอบไปด้วยลำคลองสายต่างๆกว่า165สายซึ่งมีความยาวรวมกันกว่า100กิโลเมตรโดยมีสะพานกว่า 1,700 จุดช่วยเชื่อมต่อส่วนต่างๆของเนเธอร์แลนด์กับเครือข่ายลำคลองอายุกว่า400ปีแห่งนี้เข้าด้วยกันen men heeft weinig of geen rekening gehouden met de prachtige 17e-eeuwse stijl. Don't tell me that it's over. Never say that I can't relate. I still wanna come over. จนถึงในปี 2010 ครับ UNESCO World Heritage ก็ได้จดบันทึกให้คลองอัมสเตอร์ดัมกลายเป็นมรดกที่สำคัญของโลกในที่สุด I
ม้ส่วนตัวแล้วเวลาไปท่องเที่ยวผมจะชอบเดินทางด้วยตัวเองมากกว่าแต่การได้ไปเที่ยวกับเพื่อนในคลาสเรียนที่มาจากหลากหลายประเทศในวันนี้นั้นก็นับเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆทั้งได้ท่องเที่ยวเจอสถานที่ใหม่ๆและถือเป็นโอกาสในการสร้างมิตรภาพที่ดีด้วยนับเป็นวันเดย์ทริปที่น่าประทับใจเป็นการชาร์จพลังช่วงสุดสัปดาห์ที่แสนเพลิดเพลินได้เรียนรู้ทั้งเรื่องของการทำรองเท้าไม้การทำชีสที่หมู่บ้านกังหันลมซานสการและการล่องเรือเที่ยวลำคลองในกรุงอัมสเตอร์ดัมแบบนี้ช่วงเสาร์อาทิตย์หน้าคงต้องวางแผนเที่ยวกันต่อแล้วทั้งมาสตริชเมืองทางใต้ติดพรมแดนเบลเยียมเยอรมันรวมทั้งเดอะเฮกเมืองที่เป็นศูนย์กลางของรัฐบาลเนเธอร์แลนด์ท่านใดที่ชอบการเดินทางท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ฝากติดตาม Cross Cutting Channel ด้วยนะครับแล้วออกเดินทางไปด้วยกันนะครับ